ครับวันนี้มาเห็ดน้ำตกหมูคือหมูวอลมันครับวอลมันนะครับเห็ดน้ำตกหมูใส่หม้อไว้ไปขั่วน้ำตกหมูก็จะเนาะกดใจแล้วเลยครับได้นี่ก็จะเป็นล้วนนี่ครับหลังจากล้วนเสร็จปรุงอันนี้ชูรสปลานี่คืออะไรพริกขั่วน้ำหอมแดงดูกันหอมไปชิมมึงดีใส่จังหน่อยปลาสีเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วนี่ครับน้ำตกหมูเสร็จเป็นทีเรียบร้อยแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้แหละครับกินกับเกากระแซบกินกับแกมกระแซบจังไดครับแจ๋วบ่แจ๋ว